สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟลักมิกนะคะ EP วันนี้ก็จะเป็น EP ที่ค่อนข้างต่อเนื่องจาก EP ก่อนหน้าเรื่องของการไปเที่ยวคนเดียวนะคะซึ่งจริงแล้วคราวที่แล้วเนี่ยจะเป็นการพูดถึงเรื่องของการไปเที่ยวคนเดียวแบบเรียกว่าเที่ยวปกติไม่ได้เป็นเที่ยวที่เป็นแอดเวนเจอร์หรือว่าเป็นเที่ยวอะไรที่มันต้องเตรียมตัวเป็นพิเศษเนาะทีนี้ก็คิดว่าหลังจากที่ไปนั่งลือๆดูในเรื่องของการท่องเที่ยวแบบแบ็คแพคเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งที่ทางฝ้ายจะไปบ่อยก็จะเป็นพวกการไปเดินป่าการปีนเขาการเทรคกิ้งนะคะซึ่งตรงนี้ก็ต้องย้ำก่อนว่าที่มาพูดวันนี้ไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนที่เดินป่าเดินเทรคที่เก่งอะไรนะจะเป็นการมาเล่าให้ฟังว่าเราทำอะไรพลาดไปบ้างแล้วไม่ควรจะทำแบบนั้นเหมือนกันนะคะเพื่อที่ว่าทริปการไปเดินเทรคกิ้งหรือการไปปีนเขาของเพื่อนๆอาจจะสมูทมากกว่านี้นะคะสมูทมากกว่าเดิมมากกว่าที่ฝ้ายเคยเจอมาก็จะขอเล่าจากครั้งแรกที่ได้ที่ไปการที่ไปเดินป่านะคะก็คือเมื่อปี2017-18แถวๆนี้แหละค่ะก็คือว่าตอน2018เนี่ยก็จะมีการไปเดินดอยหลวงพะเยาเนาะที่ไทยนี่เองซึ่งเป็นการไปเดินป่าครั้งแรกก็จะมีแค่รองเท้าบางที่ซื้อมาใหม่สำหรับการไปเดินป่าก็จะเป็นบูทนะคะของTimberland นะคะแล้วก็เพียงแต่ว่านอกนั้นอุปกรณ์ต่างๆก็จะเป็นยืมเป้ของคุณพ่ออะไรไปอย่างเงี้ยนะคือก็ต้องบอกว่าตอนที่ไปเดินดอยหลวงพะเยาเนี่ยก็เป็นการไปเดินกับทีม PWC เนาะคือน้องๆในทีมด้วยแล้วก็เพื่อนในทีมเนี่ยซึ่งเป็นทีมที่เรียกว่าไอซ์เป็นการเป็นทริปที่ไอซ์เบรกกิ้งมากก็คือว่าเอ่อ ปกติแล้วบุคลิกดิฉันจะเป็นคนที่เวลาทำงานเนาะในที่ทำงานก็จะเป็นดูดุหน่อยแล้วก็พูดตรงไปตรงมาเนาะแล้วก็เรียกว่า efficiency จะค่อนข้างสูงว่าถ้าเกิดอะไรจำเป็นก็ทำอะไรไม่จำเป็นก็ตัดออกไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะเป็นบุคลิกประมาณนั้นซึ่งพอตอนที่ไปเดินป่าด้วยกันเนี่ยไอ้เอานิดน้อยหลงพะเยาเนี่ยน้องในทีมถือว่าอึ้งมากหรือว่านี่ไม่เคยเห็นพี่ฟ้าเป็นแบบนี้เลยเพราะว่าดิฉันเนี่ยไปร้องไห้งอแง ไปร้องไห้บนภูเขาเขาถึงยอดใช่ไหมก็คือต้องบอกก่อนเลยว่าเวลาคนบอกว่าตอนปีนั้นเนี่ย2017แหละ172017คือไปเดินเนี่ยก็คือช่วงกลางปีแล้วก็ในหัวเวลามีคนบอกเราว่าการไปเดินป่าเนี่ยเราก็จะคิดถึงสภาพเมื่อตอนที่เวลาเราไปเที่ยวกับที่บ้านเนาะไปเดินเขาใหญ่อะไรเงี้ยกับครอบครัวเงี้ย ก็รู้สึกว่าก็ไม่เห็นมีอะไรขนาดนั้นนะแต่พอไปได้ไปดอยหลวงพะเยาจริงๆเนี่ยก็รู้สึกว่านี่มันไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดนี่หว่าเพราะว่ามันไม่ใช่แค่การเดินแล้วก็เป็นเนินชันๆแค่นี้แต่มันคือมีทั้งแบบขนาดนี้มีทั้งแบบขึ้นลงมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะแล้วก็ต้องสะพายเป้ด้วยแล้วก็นอนเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งทั้งหมดนี้คือเป็นเรื่องที่แบบเซอร์ไพรส์แล้วพอเห็นตอนที่แบบว่าที่เหมือนตอนปีนมันจะขึ้นอย่างเงี้ยมันแบบขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องเป็นแบบใช้ทั้งแค่มือไต่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนเห็นครั้งแรกก็อึ้งแต่ทุกคนก็ดูไม่เป็นไรกันเราก็เลยก็ต้องแบบพยายามต่อถึงแม้ตอนจะแบบเริ่มขาสั่นมือสั่นแล้วใช่ไหมจนพอแบบไต่ลำพูนแบบตาไต่ขึ้นไปถึงยอดเนี่ยก็นั่งแบบนั่งเหมือนคิดสภาพเหมือนโนบินตะร้องไห้ของเล่นจากโดเรมอนอะประมาณเลยก็นั่งแบบแบะบนพื้นก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกว่าทริปที่ไปเนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยนอกจากไกด์แล้วเนี่ยก็จะเป็นคนของทีมผิวซีหมดเนาะแล้วจะมีพี่คนหนึ่งพี่เอ ขอบคุณมากค่ะพี่เอที่อยู่ก็มาแจมทริปเราคนเดียวคือเหมือนเป็นคนเดียวที่โผล่มาร่วมกับแก๊ง PWC อย่างเงี้ยค่ะซึ่งพี่เขาก็เป็นคนที่เหมือนปีนเขาเป็นประจำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเรียกว่าเป็นมืออาชีพอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เห็นเรานั่งร้องไห้แล้วก็งองแงไม่เดินแล้วไม่เดินแล้วจะกลับบ้านอะไรอย่างงี้อยู่บนยอดเขาอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่ามันคงปล่อยไม่ได้เพราะว่ามันต้องไปเป็นทีมใช่ไหมก็เลยเกิดอันดับแรกเลยที่เรียนรู้คือหนึ่ง กระเป๋าเป้คือที่เรางอแงเขาก็รู้สึกกระเป๋าเป้ของเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยหนักเงี้ย
เออเขาก็จะมาทุกคนก็เลยช่วยกันรื้อกระเป๋าเป้ของเราแล้วก็แบบกระจายกันว่าอันนี้เดี๋ยวคนนู้นช่วยแบกให้อันนี้เดี๋ยวคนนู้นช่วยแบกให้แล้วก็เหลือแค่บางส่วนที่ไม่หนักมากให้เราแบกเองต่อไปอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเป็นทริปอื่นเงี้ยก็จะมีคนหยิบไปแบกให้เลยนะคะซึ่งอันนั้นอันดับแรกเลยคือว่ากระเป๋าเป้สะพายหลังเนี่ยเป้แบ็คแพคเนี่ยนอกเหนือจากการต้องเลือกเป้ที่มันเหมาะกับการเดินป่าจริงๆแล้วหนึ่งนะคะส่วนที่สองคือของที่เอาไปในเป้ก็ต้องคิดสภาพว่าคุณต้องแบกกระเป๋าเดินไปอย่างน้อยระยะทาง5 ถึง 10กิโลน่าจะประมาณนี้ขั้นต่ำในการเดินป่าเนาะในระดับ beginner อย่างเงี้ยคุณต้องแบกมันได้แบบ5 ถึง 10กิโลโดยที่แบบไม่ทำให้เราเหนื่อยเกินไปอันนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เราเรียนรู้มาตอนนั้นว่าทุกคนช่วยกันแบกของแทนเราคือเราก็แบกแค่น้ำอะไรเงี้ยที่ดูเป็นของจำเป็นเนาะแล้วก็จริงๆแล้วก็พี่เขาก็สอนเนาะว่าจริงๆแล้วเป้เนี่ยก็ควรจะสะพายไว้โดยที่ใส่ของที่มันเบาๆเช่นเสื้อผ้าสำรองเนี้ยไว้แล้วก็เวลาจะล้มหรือลื่นเนี้ยเดินป่าต้องมีลื่นอยู่แล้วนะคะบางทีก็ป่าในประเทศไทยเป็นป่าดิบชื้นหรือว่าเป็นค่อนข้างชื้นน้ำฝนเนี้ยเวลาลื่นก็ให้เอาหลังลงเพราะว่าเป้มันจะได้แอบสอบไอ้เรื่องแรงกระแทกไปแล้วอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยการเดินป่าจริงแล้วมันควรจะต้องสะพายเป้ไปด้วยแต่ว่าให้น้ำหนักมันพอดีทีนี้หลังจากที่งองแงอยู่บนยอดเขาแล้วไม่ยอมเดินนี่ไม่ยอมจริงๆแบบทิ้งตัวนั่งบนพื้นไม่ไปยังไงก็ได้ไม่เดินพี่เอ๋ที่จริงแล้วก็ไม่ได้รู้จักมักจีกันเลยเห็นแล้วก็คงสงสารกึ่งสมเพชก็เลยมาฝ้ายเดี๋ยวไปเดินกับพี่เนาะซึ่งทำให้การเดินป่าตลอดระยะเวลาอีก2 คืนหรือไงนะประมาณอีก 2 วันเนี่ยคือพี่เอเขาก็จะจูงมือเราเดินตลอดเดินตลอดทริปเลยซึ่งทั้งขึ้นเขาลงห้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยคือมันดูรู้ไหมว่าการที่คนที่เขาเดินป่าเก่งเดินเขาเดินเร็วๆอยู่แล้วเนี่ยเดินได้เร็วเงี้ยต้องมาลากอีกคนนึงเดินไปด้วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทรมานมากเพราะว่าจังหวะการเดินจะเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เขาก็ดูอดทนกับเราดีโดยที่ระหว่างที่เดินเนี่ยพี่ก็จะสอนแบบเริ่มจากรองเท้าก่อนเลยคือรองเท้าเราถือว่าที่บอกไปคลิปที่แล้วเนาะว่ามันคือรองเท้าใหม่เอี่ยมแกะกล่องข้อดีคือมันก็ไม่ได้กัดนะแต่ข้อเสียคือว่าเราเหมือนคนเพิ่งรู้จักกันอะไม่คุ้นเคยกันเงี้ยเราก็จะไม่สามารถเชื่อใจไว้ใจรองเท้าได้ว่ารองเท้ามันจะดีกับฉันไหมจะเหมาะกับฉันแค่ไหนซึ่งรองเท้าก็สีแดงแจ๊ดเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เอ่อ พี่เอเขาก็มาช่วยเรียกว่าผูกเชือกรองเท้าใหม่ให้มันแน่นๆกระชับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สอนว่าวิธีการเดินให้เดินให้เหยียบทั้งส้นนะเหยียบไปทั้งเท้าเลยไม่ต้องกลัวลื่นกลัวอะไรถึงแม้จะเป็นพื้นหินเลยเพราะว่าดอกรองเท้าของ Timberland เนี่ยค่อนข้างคมมากคือรองเท้าดีแหละคุณภาพดีเราแค่อย่ากลัวในการก้าวเดินอะไรอย่างเงี้ยก้าวเดินประมาณนั้นแล้วก็อย่างพวกไม้ค้ำเงี้ยก็ตอนนั้นดูเหมือนจะไม่มี ตอนนั้นดูเหมือนจะไม่มีเพราะไม่คิดว่าต้องใช้เอาอย่างนี้แล้วกันก็ได้พี่เอเนี่ยแหละจูงมือตลอดซึ่งพี่เอก็จะบอกว่าถ้าพี่ลื่นถ้าพี่ลื่นล้มก่อนก่อนอะไรอย่างเงี้ยตอนระหว่างที่เดินเนี่ยให้ฝ้ายปล่อยมือเลยคือพี่เขาจะพอเอาตัวรอดได้แต่ฝ้ายช่วยอย่าตามลงไปด้วยเป็นภาระละกันคือถ้าพี่เขาหล่นเนี่ยเขาหล่นคนเดียวเขาเอาตัวรอดได้แต่ฝ้ายห้ามหล่นไปด้วยเพราะกลายเป็นภาระอย่างเงี้ยก็ระหว่างที่เดินเนี่ยก็พี่ก็สอนนู่นสอนนี่ให้ทำให้เราแบบ หายงงแงไปได้ระยะหนึ่ง คือเรียกได้ว่าตั้งแต่ตอนนั้นจนมาคือถ้าพี่เอไม่จูงมือไม่เดินไม่เดินเด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นอะไรที่ไม่ไหวแล้วก็รู้สึกว่าเป็นภาระของคนอื่นเนาะก็แต่ก็เดินถึงจบนะคะก็พยายามจะไม่งอแงไม่ว่าจะให้กินอะไรก็กินได้หมดเลยอย่างเงี้ยอันนี้เป็นคนไม่เรื่องมากเรื่องของกินอยู่แล้วนั่นเลยเป็นทริปแรกที่ได้ไปเรียนรู้การปีนเขาการเดินป่าเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วการเดินป่าของเราเนี่ยที่เราชอบมากเลยถือว่าเรียกว่าไม่เข็ดหรือว่ามีครั้งต่อไปเนี่ยก็เพราะว่าเราชอบเรียกว่าบรรยากาศที่ได้ไปอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติจริงๆหรือว่าได้ไปตัดขาดจากพวกโลกของโซเชียลมีเดียหรืออินเทอร์เน็ตอันนี้ก็เป็นส่วนที่ดีมากๆเลยอันนั้นคือทริปแรกนะที่งอแงทริปที่2เนี่ยก็ไปที่ภูเขาไฟรินจานี่ที่เกาะลอมบอกของอินโดนีเซียค่ะ ซึ่งอันเนี้ยจริงๆแล้วรินจานี่ก็เป็นที่ยอดนิยมเนาะเรียกว่าเราโชคดีว่าไปตอนปี2017ที่ก่อนจะเกิดแผ่นดินไหว
ทำให้ตรงนั้นเนี่ยก่อนตอนในปีเนี่ยก็ประมาณเดือนตุลาแถวนี้มั้งเออเอออากาศกำลังโอเคคือไม่ได้ฝนตกหนักแล้วก็ทำให้ปีนเนี่ยเอ๊ะหรือว่าจริงแล้วฝนตกอยู่เหมือนกันนะตอนที่ไปอ่ะซึ่งทำให้การปีนไม่ยากเท่าหน้าร้อนเพราะว่าถ้าหน้าร้อนเนี่ยของภูเขาไฟตรงขึ้นยอดลินจานี่เนี่ยมันก็จะมีเรียกว่ามันเป็นดินภูเขาไฟคุณเดินไป2 ก้าวก็จะถลายลงมาอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนเดินแล้วอยู่กับที่อ่ะไม่ใช้เวลาการปีนนานมากซึ่งของรินจานี่เนี่ยก็มีการเรียนรู้ก็การปรับเปลี่ยนครั้งแรกคือไปซื้อเป้ใหม่คือเป็นเป้ปีนเขาจริงๆเป้ที่แบบว่ามีการซัพพอร์ตตรงหน้าอกแบบดึงได้ก็มีตรงที่คาดเอวอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเป้ลักษณะนั้นก็คือซื้ออันนั้นเตรียมไปแล้วก็เริ่มเรียนรู้ว่าของที่เอาไปต้องเป็นของที่จำเป็นจริงๆอะไรที่ไม่จำเป็นหนักๆไม่ต้องเสลอขนไปเลยค่ะคือเหมือนถ้าเกิดเป็นการปีนเขาสูงๆจริงๆเนี่ยเหมือนปีนยอดเอเวอเรสต์อย่างเงี้ยก็จะมีคนบอกว่าของน้ำหนัก1 กรัมที่คุณเอาขึ้นไปอ่ะข้างบนนั้นมันจะหนัก1 กิโลดังนั้นเนี่ยมันทำให้เราจัดลำดับความสำคัญของชีวิตได้ดีมากเลยว่าคุณจะเอาอะไรขึ้นไปบ้างของลินจานี่เนี่ยที่เจอก็คือว่าที่ได้เรียนรู้ก็คือว่าอย่าอย่าเรียกว่าอย่าเดินตัวเปล่าเอาอย่างนี้แล้วกันคืออย่างที่แฟเล่าให้ฟังว่าลินจานี่ครั้งนี้จะมีลูกหาบเนาะที่ช่วยแบกของเราขึ้นไปด้วยแล้วก็มีเหมือนกับคอยช่วยเดินเหมือนถือของให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนที่เวลาเราจะขึ้นยอดของลินจานี่เนี่ยมันจะต้องเป็นคิดว่าในการปีนเขาทุกที่เนาะถ้าเกิดจะเขาเรียกว่าซัมมิตเนี่ยก็คือปีนขึ้นยอดเนี่ยมันจะเริ่มตอนกลางคืนคือแบบออกเดินทางประมาณเที่ยงคืนตี 1นั่นหมายความว่ารอบข้างมันมืดแล้วก็บนเขาเนี่ยมันก็ไม่มีแสงไฟเนาะมีแต่แสงดวงดาวซึ่งโรแมนติกมากถ้าเกิดไปนอนดูเฉยๆแต่ถ้าต้องปีนเขาเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือไฟฉายข้างบนหัวนะที่ต้องติดให้ชัดแล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยก็ควรจะต้องเป็นอะไรที่สะท้อนแสงนึงเพราะมันมืดจริงๆคือตอนเดินขึ้นไปนี่ก็รู้สึกเรียกว่าไงเราเวลาเราเดินขึ้นเขาอย่างเงี้ยแล้วมันต้องใช้สมาธิอย่างเงี้ยคือเราเป็นคนเดินช้าเนาะเป็นเน้นแบบใครไปไหนไปเลยเราเดินลังท้ายได้อะไรเงี้ยแต่เราก็จะเดินไปเรื่อยเพราะเวลาที่เราเดินเขาสำหรับเราเนี่ยมันคือการทำการเจริญสติภาวนาทำสมาธิอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าเรียกว่าซ้ายขวาซ้ายขวาคือแทบจะไม่ได้มองวิวข้างๆเลยเพราะบางทีวิวข้างๆมันก็สยองอะแบบเหมือนแบบเนี่ยคือทางเดินตรงๆแล้วตรงข้างล่างตรงนี้คือเป็นลงไปข้างล่างแบบไปสุดอะตกไปนี่คือยาวอะไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ตอนที่พอตอนกลางคืนแล้วเราเดินขึ้นซัมมิตเนี่ยไฟฉายทำให้เรากรอบการเห็นของเรามันก็จะบังคับแค่ตรงข้างหน้าเราก็จะเห็นไฟฉายลิบๆของคนอื่นอยู่ไกลๆเนี่ยที่เห็นว่ามีเพื่อนเริ่มร่วมเดินทางเนาะซึ่งเราก็โอเคเราก็บอกอะ เดินตามทางนี้ก็คือเดินแบบตรงๆเนี่ยก็เดินมองคนข้างหน้าไปอะไรเงี้ยก็เดินทิ้งระยะห่างหน่อยอะไรประมาณเนี้ยก็เดินตามนั้นไปทำให้ตอนเดินเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรข้างๆเลยหรือแม้แต่เวลาเดินตอนกลางวันก็ตามทีการเดินตอนกลางวันเนี้ยฝ้ายก็เป็นคนค่อนข้างกลัวนะกลัวว่าจะเหยียบอะไรที่มันพื้นมันไม่แข็งแรงพอนั้นเวลาเดินป่าจริงแล้วสำหรับบางคนเขาจะบอกว่าการเดินป่าคือการไปดูวิวดูนู่นทิวทัศน์ใช่ไหมมองรอบข้างระหว่างเดินแต่ของเราเนี่ยจะไม่ คือตัวคนเดินเนี่ยจะมองพื้นเน้นว่าตรงไหนเราควรเอาเท้าวางหรือดูว่ารอยเท้าอื่นเขาเดินตรงไหนแล้วก็เดินย่ำตามรอยเดิมเพราะว่าพื้นมันก็คงแน่นดีแล้วส่วนเรื่องวิวรอบข้างเนี่ยเอาโกโปรติดเป้ไปอยู่แล้วก็เอาโกโปรถ่ายทั้งหมดแล้วค่อยมานั่งดูวิวทีหลังอะไรทำนองนี้ซึ่งจริงแล้วอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีเนาะก็แต่ว่านี่คือเป็นวิธีที่ทำให้เราเหมือนเดินรอดมาได้เนาะก็คือเน้นว่าดูพื้นทีนี้ก็ของลินจานี่เนี่ยที่เราเรียนรู้มาคือว่าเออเราไปกัน5 คนแล้วก็มีไกด์กับลูกหาบเนี่ยปิดหัวปิดท้ายซึ่งการปีนขึ้นยอดเนี่ยมันใช้เวลา6 ชั่วโมง6 ถึง 7 ชั่วโมงเนี้ยจากเที่ยงคืนคุยไปถึงข้างบนนั้นประมาณอาทิตย์ขึ้นก็6 โมงถึง 7 โมงถ้าคุณขึ้นไปตามเวลาแน่นอนว่าเราเดินช้าเราน่าจะสัก7 ชั่วโมงมั้งคือไปถึงพระอาทิตย์ขึ้นไปแล้วทำให้ถ่ายรูปที่มันควรต้องถ่ายไม่ทันแต่ว่าก็ขึ้นยอดใช่ปะทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าระหว่างที่6 ถึง 7 ชั่วโมงที่เดินขึ้นยอดเนี่ยเขาก็กลัวว่าเราจะถือของหนักเพราะว่ามันอย่างที่บอกอะยอดมันพื้นมันร่วนคือเดินแล้วมันก็ถอยหลังนะคุณต้องใช้พลังเยอะมากในการเดินขึ้นเนี้ยเขาก็กลัวเราจะหนักเขาก็เอาแบบเป้เราทั้งหมดเนี้ยก็คือให้เขาถือให้เขาใส่อะไรได้เลยให้เขาถือเองหมดเนี้ยข้อดีคือตัวเบาข้อเสียมากๆเลยที่เรียนรู้มาก็คือว่า
และจะไม่ทำอีกคือว่าเราไม่มีอะไรติดตัวเลยเอาเงี้ยคือมีแต่เสื้อผ้ากับไม้เท้าแต่ไม่มีน้ำไม่มีพวกช็อกโกแลตอะไรให้กิน power bar อะไรเงี้ยให้กินระหว่างทางคือแบบ6-7 ชั่วโมงอ่ะคือไอหนาวมันก็หนาวมากนะคืออุณหภูมิก็ใกล้ๆสูงใกล้ๆแบบไม่ถึงศูนย์อะไรเงี้ยแต่ว่าเลขตัวเดียวอย่างเงี้ยก็คือหนาวแล้วก็ลมอีกถูกปะแล้วมันเป็นตอนกลางคืนเนี่ยไม่มีพระอาทิตย์มาช่วยเงี้ยทำให้แบบตอนเดินเนี่ยก็เดินได้เรื่อยๆนะรู้สึกว่าเราก็ทำเวลาตามจังหวะของตัวเองคือการเดินป่าเดินเขาเนี่ยคุณต้องรู้จังหวะของตัวเองคืออย่าไปตามใครลินจานี่ยังประมาณ 3,000 กว่าเมตรใช่ไหมไม่ถือว่าอันตรายมากอะไรในเรื่องของการเจอ altitude sickness แต่ว่าก็ใช้พลังงานเหมือนกัน ทีนี้สิ่งก็คือไม่มีน้ำคือไม่มีน้ำเนี่ยเป็นคนปกติเป็นคนกินน้ำจุมากๆอยู่แล้วก็เริ่มแบบทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็ข้อดีคือว่าลินจานี่เนี่ยเป็นเขาที่คนเยอะดังนั้นเนี่ยพอระหว่างทางก็คนนักบินเขาชนต่างชาติอื่นแหละเขาเห็นแล้วเรามาคนเดียวก็ถามทำไมมาคนเดียวแล้วแบบมาเหมือนเนกเก็ตนี่คือเหมือนโป๊ะแบบเขาไม่มีเป้อะนึกออกไหมมีแค่เสื้อกับตัวเงี้ยเขาก็ยื่นน้ำให้กินยื่นอะไรให้กินยื่นขนมให้กินเงี้ยระหว่างที่เราหยุดรอเงี้ยเขาก็ยกน้ำให้เรากินคือเราก็อาจจะแบบทำท่าทางว่าแบบขอกินน้ำหน่อยได้ไหมด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งจริงแล้วมันไม่ควรเพราะเป็นของส่วนตัวมากแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็แบบไม่ไหวแล้วหิวน้ำกระหายน้ำมากอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็พอดียังไม่มีโควิดแล้วก็มีกลัวเชื้อโรคบ้างหรือว่าแบบตอนนี้ต้องการน้ำแบบก็เลยต้องขอคนเขากินก็ไปถึงข้างบนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการแต่งตัวขึ้นซัมมิตเนี่ยก็บอกเลยว่ามันจะหนาวกว่าการปีนปกติเพราะมันทั้งปีนตอนกลางคืนแล้วก็มันก่อนพระอาทิตย์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยการปีนซัมมิตเนี่ยนะต่อให้คุณอยู่ปีนตอนวันอื่นก่อนขึ้นมาเนี่ยแต่งตัวแค่เหมือนเสื้อดาวแล้วพอเนี่ยขึ้นซัมมิตเนี่ยต้องมีเสื้อกันลมหรือเสื้อเชลข้างนอกอีกชั้นหนึ่งมันจะได้อุ่นพอดีไม่งั้นขึ้นไปเนี่ยหนาวมากจริงๆแล้วก็พอเดินลงนะคะตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วเห็นทางที่เราเดินผ่านมาแล้วช็อกมากเพราะว่าแบบทางมันเป็นเหมือนทางเดินให้แค่นี้เองอะแล้วตรงนั้นเป็นขอบหน้าผาหมดเลยอะคือตอนเดินขึ้นมามองไม่เห็นไงเห็นแค่ตรงเท้าเหยียบก็รู้สึกว่าปกตินี่ก็เป็นพื้นเรื่อยๆพอเดินลงทีนี้แบบทีนี้ ไม่เดินลงทีนี้ต้องลูกหาช่วยจับมือด้วยแบบกลัวทีนี้ไม่กล้าลงคือจะนั่งไถแบบไม่ยอมเดินเองแต่จะแบบนั่งโฟล์วิวแล้วไล่แล้วดับไถลงไปก็เพื่อนๆก็แบบอันนี้มันน่าเกลียดไปไหมลูกหาก็เลยมาช่วยจูงมือลงอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงก็เป็นคนก่อปัญหานิดนึงอีกแล้วนะคะในของลินจานี่ที่หลังจากลินจานี่แล้วเนี่ยปี2017เนี่ยไปครั้งแรกที่ตอนไปหลวงพะเยาแล้วก็ไปลินจานี่ส่ง2018เนี่ยก็เตรียมพร้อมไป Everest Base Camp นะคะซึ่ง Everest Base Camp เนี่ยก็เป็นที่เราจะขึ้นไปสูงกว่า 3,000 เมตรแล้วก็อาจจะก่อให้เกิดโรคที่เรียกว่าโรคแพ้ความสูง altitude sickness ได้ดังนั้นตรงนี้สิ่งที่ต้องบอกว่าเราก็ไปไม่ถึงยอดตรงไม่ได้ถึงจุด Base Camp ที่บอกว่า 5,000 กว่าเมตรพอดีแต่ตรงนั้นไม่ได้ไปเพราะว่าความผิดพลาดครั้งนี้คือเราประเมินความหนาวของเขาต่ำไปประเมินความหนาวของที่นั่นต่ำไปแล้วก็คิดว่าการเข้าที่พักหรือการนอนเนี่ยต้องบอกว่าตอนไปลินจานี่เนี่ยการนอนทั้งหมดมาอยู่ในคือนอนในเต็นท์ก็คือคุณต้องมีถุงนอนแล้วก็นอนถุงนอนแล้วก็นอนในเต็นท์อีกทีนึงแต่ของ Everest Base Camp เนี่ยเท่าที่เราเข้าใจตอนก่อนไปคือการเรานอนทุกที่เนี่ยเหมือนเป็นนอนโรงแรมอะเหมือนเรียวคังเหมือนเป็นบ้านพักที่ก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรอะนะระหว่างทางแล้วเราก็มีความคิดในหัวว่าก็มานอนในบ้านอะนั้นมันก็คงจะอุ่นคือคิดเอาเองว่ามันก็คงจะอุ่นคือคงจะมีฮีตเตอร์อยู่บ้างทำให้แบบคิดว่าในวันหนึ่งมันจะต้องมีการเข้าที่อุ่นเลยเตรียมเสื้อผ้าไปน้อยเกินไปเอาอย่างเงี้ยคือเรียกว่าตอนที่ไปไม่ถึงตรงเวสแคมป์เนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นหวัดคือไม่ได้เป็น altitude sickness ด้วยนะแต่ว่าเป็นหวัดเพราะว่าหนาวเนื่องจากว่าตอนนอนเนี่ยก็คือถึงแม้เป็นบ้านแต่ฮีตเตอร์หรือว่าเรียกว่าเตาผิงเขาไม่มีฮีตเตอร์หรอกเตาผิงมันอยู่แต่ห้องรวมคือห้องกินอาหารตอนเช้าอะไรเงี้ยกับตอนกลางวันเย็นอะไรทำนองเนี้ยแต่ห้องนอนเนี่ยมันคือแค่แบบจะพูดว่าสังกะสีเกรงใจเหมือนเป็นไม้อัดแปะ4ด้านหน้าต่างแบบง่ายๆที่ไม่ได้มีการไอโซเลตไม่มีการแบบฉนวนกันความเย็นเลยเอาเงี้ยเพื่อดูบ้านของที่เยอรมันอย่างเงี้ยนะประตูของเยอรมันหนาประมาณนี้นี่คือประตูนะคือหนามากแล้วทั้งหมดเนี่ยคือเป็นฉนวนทำให้มันเก็บความร้อนได้ดีแต่ที่เบสแคมป์เนี่ยทุกคนเท่ากัน คือคนเท่ากันจริงๆในแง่ที่ว่าบ้านมีแบบนี้แหละ
คือไม่มีโรงแรม5 ดาวไปตั้งตรงไหนที่มีฟาซิลิตี้ครบมีฮีตเตอร์มีบ่อทำน้ำอุ่นอะไรเงี้ยไม่มีนะคือไม่มีเลยห้องน้ำเนี่ยน้ำก็เป็นน้ำแข็งอะนิดนึงอะเวลาแปรงฟันนี่กรี๊ดมากอาบน้ำไม่ต้องพูดถึงไม่ได้อาบชัวร์คือถ้าจะอาบก็ต้องจ่ายเงินซึ่งเราก็จ่ายไปรอบหนึ่งซึ่งมันไม่ได้น้ำมันไม่ใช่น้ำเยือกแข็งแต่มันคือน้ำแบบร้อนแบบ40 องศาเลยอะมันก็เกินไปอยู่ดีในการอาบอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็เลยคือทำให้แบบคาดการผิดทำให้เรียกว่าทั้งตลอด24 ชั่วโมงหรือตลอดทริปที่มัน7-8 วันเงี้ยมันอยู่กับความหนาวอะตลอดเลยคือเรียกว่าตอนนอนเงี้ยเราก็เรียกว่าใส่ชุดเต็มเหมือนชุดเดินป่าเลยด้วยซ้ำอะอาจจะถอดแค่แบบเสื้อกันฝนเสื้อเชลข้างนอกออกแต่ก็นอนในถุงนอนแล้วที่สำคัญคือขนาดนอนถุงนอนพร้อมเสื้อเดินป่าเต็มที่แล้วเรายังต้องตื่นกลางดึกเพราะว่าเหมือนขี้มูกเป็นน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยขี้มูกเป็นน้ำแข็งเลยตื่นเนี่ยเพราะมันหนาวมันกัดหน้าอย่างเงี้ยก็ต้องแบบเอาผ้าพันคอมาปิดหน้าอีกทีหนึ่งจะนอนได้เลยประมาณนั้นเลยก็เลยทำให้รู้สึกว่าพอมันแบบไม่มีเวลาที่ร่างกายมันได้อุ่นแบบอุ่นจริงๆอ่ะมันเลยเหมือนเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นหวัดแล้วก็เลยเหมือนต้องบอกก็ให้เอาเฮลิคอปเตอร์ขึ้นมารับอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็อยู่ในประกันอยู่แล้วดังนั้นการทำไปเอเวอเรสต์เบสแคมป์เนี่ยก็คือต้องมีประกันสำคัญมากประกันเราก็จ่ายแบบอันที่แพงสุดอะที่มัน cover ทุกอย่างทั้งค่าเอาลงเฮลิคอปเตอร์มาทั้งเรื่องเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออเรารู้สึกว่าสิ่งสำคัญของการปีนเขาที่สูงกว่า 3,000 เมตรก็คือว่าคุณต้องรู้ตัวเองแล้วก็คือโรคแพ้ความสูงเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเพราะเพศเพราะอะไรทั้งนั้นเลยนะเพราะว่าตอนที่ไปเนี่ยผู้หญิง2 คนไม่เป็นอ่ะแต่ผู้ชายที่บางคนในกลุ่มก็เป็นกันเยอะอ่ะแต่กลายว่าผู้หญิงไม่เป็นไรแล้วตอนนั้นจำได้ว่าเรากับผู้หญิงเพื่อนอีกคนนึงก็มีประจำเดือนด้วยก็ทั้งขนาดนั้นแต่ก็ยังไม่ได้มีอาการของ altitude sickness รู้สึกว่าสิ่งที่เราฟังจากเพื่อนๆที่เขาปีนเขากันมาคือว่าอยู่ที่จังหวะการเดินคือร่างกายคุณต้องให้เวลาในการปรับตัวให้เข้ากับพื้นที่สูงที่เหนือน้ำทะเลขนาดนั้น 3,000 4,000 5,000 เมตรเนี่ยคือตอนที่เป็นเรื่องตลกก็คือว่าเรื่องโจ๊กขำขันเนาะคือว่าลูกหาบเวลาเขาเจอกับทีมลูกหาบเจ้าอื่นเนี่ยเขาก็จะมีการทักทายกันแบบเชอป้าใช่ปะเขาก็ถามว่าอยู่มาจากหมู่บ้านไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเขาขิงหรือเขาแบบเกทับกันเขาไม่ได้เกทับเรื่องแล้วที่เขาคือเกทับว่าหมู่บ้านเขาสูงกว่าระดับน้ำทะเลกี่เมตรแต่ผมมาจาก 4,000 เมตรผมมาจาก 4,500 อะไรอย่างเงี้ยตลกมากเลยแล้วก็รู้สึกฮาดีเพราะเขาถามเรา0 เมตรมาจากประเทศไทยอะไรเงี้ยอยู่แต่เส้นสูงสุดติดระดับน้ำทะเลค่ะก็เลยเขาก็จะเห็นเวลาเห็นเราเดินช้าๆหายใจเหนื่อยมากๆเนี่ยเขาก็จะแบบเดินเร็วมากเดินเหมือนบินอะแล้วเหมือนตอนที่เพื่อนในทีมทำไม้เท้าตกลงไปในเหมือนไหล่เขาอะไกด์ที่เป็นผู้นำหัวหน้าก็บอกไกด์เล็กอะให้ลงไปเก็บหน่อยคือนางเคลื่อนไหวเหมือนลิงมากลงไปแป๊บเดียวลงไปหยิบขึ้นมาเอาคืนให้แล้วแบบภายใน5 นาทีมั้งเร็วมากคือพวกเรายังหายใจไม่ค่อยทันเลยอย่างเงี้ยอยู่เลยดังนั้นรู้สึกว่าถ้าใครเตรียมตัวไปปีนเขาที่สูงๆแบบนั้นเนี่ยก็คือให้รู้จักตัวเองให้ดีเตรียมเสื้อผ้าให้พร้อมอุปกรณ์ต่างๆให้พร้อมคราวนี้ไฟไม่พลาดเรื่องแรงน้ำนี่ถือไว้ตลอดเลยแล้วก็ทั้งไม้เท้าเนี่ยก็ถือไว้ตลอดเลยอย่างเงี้ยทำให้เหมือนการเดินทางเนี่ยของเอเวอเรสต์เนี่ยเราก็พยายามแก้ความพลาดที่เกิดจากลินจานี่แต่ว่าข้อเสียคือว่าเราคาดการผิดไปว่าอากาศมันจะหนาวนี้แบบตลอดไม่ได้มีที่พักให้อยู่ที่มันอุ่นๆเพราะตอนแรกเกิดบอกว่าเป็นเต็นท์เนี่ยเราจะเข้าใจแล้วว่าคือเต็นท์มันคงหนาวแหละแต่ถ้าเกิดพอได้ยินว่ามันพักตามบ้านเงี้ยระหว่างบ้านพักระหว่างทางก็เข้าใจว่ามันจะอุ่นใช่ไหมแต่จริงๆมันไม่อุ่นขนาดนั้นก็เป็นความผิดพลาดของเราที่ทำให้การเดินทางเนี่ยไม่ได้ถึงเป้าหมายที่ควรจะเป็นคือ Everest Base Camp แต่จริงๆแล้วก็พูดตรงๆว่าเราก็บอกตัวเองไว้อยู่แล้วว่าการเดินทางสำคัญกว่าเป้าหมายมั้งคืออย่างเงี้ยคือนั่นคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการเดินระหว่างทางได้เจอคนได้แบบเห็นภูเขาได้เห็นทานน้ำแข็งที่มันหายไปขนาดไหนในแง่ของคนที่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อมด้านความยั่งยืนเนี่ยเราพูดกันเสมอนะว่าทานน้ำแข็งมันจะหายไปแต่พอไปเห็นด้วยตาตนเองว่าความยิ่งใหญ่ที่เคยมีเป็นนับกี่หมื่นปีมันหายไปในระยะเวลา100 ปีเนี่ยมันก็สะเทือนใจมันก็จะทำให้เราแบบคิดถึงในเรื่องของการบริโภคของเราให้มากขึ้นเสื้อผ้าทุกอย่างของเนี่ยเราก็ใช้มาหลายปีเลยนะก็คือใช้ซ้ำๆไปได้เรื่อยเพราะของพวกนี้ซื้อมาทีเดียวก็ใช้ได้นานแล้วก็สิ่งสุดท้ายก็รู้สึกว่า
เอ่การที่ไปเหยียบย่ำพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยก็ช่วยทิ้งไว้แค่รอยเท้าอย่าทิ้งอย่างอื่นเลยเพราะว่าตอนที่ไฟไปเนี่ยอย่างลินจานี่เนี่ยสกปรกมากสกปรกมากคุณแทบไม่มีคุณไม่สามารถถ่ายรูปได้โดยไม่ติดขยะเอาเงี้ยคือจะมีขยะอยู่ทุกที่ทุกอนูของพื้นที่ของลินจานี่เลยเออแต่พอไปเอเวอเรสต์เบสแคมป์อ่ะอันเนี้ยเริ่มเห็นว่าเฮ้ยมันมีแค่ถุง power bar กับแบบหล่นอยู่บนพื้นระหว่างที่เทรคบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งก็พอรับได้แต่พอปี2019ก่อนที่โควิดจะเริ่มระบาดเนี่ยจริงๆช่วงที่โควิดระบาดแหละคือธันวา2019เนี่ยก็ได้ไปเทรคที่พาตาโกเนียก็แถวอาร์เจนตินาแถวชิลีคือตรงนั้นนี่บอกได้เลยว่ามันเรียกว่ามันยังเพียวมันยังบริสุทธิ์อยู่มากเพราะว่าคนไปไม่เยอะเท่าเอเวอเรสต์เบสแคมป์ที่คนเยอะมากพาตาโกเนียเนี่ยคนน้อยแล้วก็สะอาดมากสะอาดแบบถ่ายวิดีโอมานี่แทบไม่เห็นขยะตรงไหนเลยอ่ะไม่เห็นขยะเลยเอาอย่างนี้แล้วกันแล้วก็บนพื้นที่เป็นเขตอุทยานเนี่ยเขาไม่มีถังขยะด้วยซ้ำเขาจะบอกเลยว่าคุณเอาอะไรมาคุณต้องเอาลงไปเองประมาณนั้นห้องน้ำก็ไม่มีกระดาษให้มั้งถ้าจำไม่ผิดประมาณเนี้ยบางที่ดีที่ยังแบบมีที่ให้เข้านะบางที่ต้องเอาเก็บทุกอย่างลงไปเองด้วยอะไรแบบนั้นน่ะก็เลยรู้สึกว่าการไปพัตตาโกเนียเนี่ยก็เปิดโลกทัศน์เหมือนกันตอนปี2019พอปี2020ที่โควิดก่อนโควิดระบาดนิดนึงอีกทีตอนเดือนต้นมีนาเราก็ไปตรงรัสเซียเนาะไปเอียคูสไปทะเลไบคานทะเลสาบเงี้ยก็ตรงนั้นก็รู้สึกได้ว่าไปดูธรรมชาติเป็นยังไงแล้วก็เรียกว่าเสื้อผ้าการแต่งกายเนี่ยเหมือนกันคือเหมือนกับการขึ้นซัมมิตเลยก็คือเหมือนกับว่าก็ต้องใส่ที่มันกันหนาวได้ดีแล้วก็เป็นใส่เป็นเลเยอร์เนาะก็อันเนี้ยจริงๆแล้วโดยทั่วไปเนี่ยเสื้อข้างในเนี่ยคือเบสเลเยอร์ซึ่งตรงเนี้ยคุณสามารถใส่ให้มันต้องเน้นว่าคุณห้ามใส่ที่เป็นผ้าฝ้ายเพราะไม่งั้นเสื้อมันจะอมเหงื่อทำให้ตัวเราเย็นอันนี้บอกได้เลยว่าผู้หญิงเนี่ยให้นึกภาพว่าแบบเอ่มเหมือนใส่ยกทรงแล้วมันเย็นๆอ่ะซึ่งมันทำให้เหมือนอาจจะเป็นปอดบวมได้ดังนั้นเนี่ยเสื้อผ้าข้างในเนี่ยก็ขอเลยใส่แค่เบสเลเยอร์แบบใส่ผู้ชายเขาใส่อะที่แบบว่าแค่นั้นเพื่อให้แบบเขาระบายเหงื่อได้ดีแล้วค่อยใส่เป็นฉนวนชั้น2 ชั้น 3คือเป็นฉนวนกันความเย็นความร้อนออกใช่ปะไม่ว่าจะเป็นเสื้อที่เป็นผ้าฟรีที่ทำจากผ้าขนแกะต่างๆแล้วก็หรือแม้แต่เป็นเสื้อดาวนะที่เขาใส่ออกมาเพื่อรักษาความร้อนแล้วค่อยปิดทับด้วยเสื้อที่เรียกว่าเป็นเสื้อเชลที่จะเน้นว่ากันฝนได้ระดับหนึ่งกันหิมะได้ระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าถ้าเกิดตกหนักแบบเขต00เนี่ยคุณก็ต้องใส่เสื้อกันฝนทับอีกชั้นหนึ่งอันนี้เป็นการแต่งตัวของข้างบนซึ่งการที่ตรงที่ไปแบบพวกทะเลสาบไบขาเนี้ยก็จะใส่ลักษณะแบบนี้ได้เพราะว่าตรงนั้นก็หนาวมากเพราะว่ามันก็จะเป็นว่ารถตู้รถอะไรที่เขาขนส่งเราก็เป็นรถตู้รถขนส่งที่ไม่มีฮีเตอร์นะคะมันจะหนาวตลอดทางเลยจริงๆถึงแม้ว่าตอนกลับมาเนี่ยคุณจะได้นอนโรงแรมแต่ว่าระหว่างเดินทางเนี่ยหนาวมากนั้นเสื้อผ้าที่ไฟใช้ไปเอเวอเรสต์เบสแคมป์ก็ใช้ได้ที่ไบขานเช่นกันนะคะใช้ได้ที่ปาตาโกเนียเช่นกันถ้าซื้อครั้งเดียวจะใช้ได้หมดเลยเพราะเป็นชุดเทรคกิ้งทั้งรองเท้าทั้งอะไรหลายอย่างแล้วก็พอ2020ใช่ไหมพอไปขังเสร็จแล้วก็ติดโควิดกันใช่ป่ะเรียกว่าติดช่วงโควิดซึ่งอันนี้โชคดีจนถึงบัดนี้ยังไม่ติดโควิดนะทั้งที่แบบเดินทางไปทั่วเหมือนกันแล้วพอปี2021เนี่ยก็ได้ไปแถวเทรคแถวที่阿拉斯ก้าเนาะอเมริกาก็คิดว่าตรงนั้นเนี่ยธรรมชาติยังดีอยู่ยังเห็นน้องหมีได้ไปดูปลาวาฬได้ไปดูน้องนาคทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะแยะมากมายเลยก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสถานที่ที่ถ้าคนที่เข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็พยายามรักษาความสะอาดไม่เอาขยะไปทิ้งไม่เอามือไปแตะต้องอะไรที่เป็นของธรรมชาติเนี่ยทุกอย่างก็ยังดีอยู่นะแล้วพอตอนที่เราไป2021เนี่ยก็คือช่วงหลังที่โควิดเพิ่งแบบผ่อนคลายก็ทำให้สัตว์ต่างๆทุกอย่างยังอุดมสมบูรณ์อยู่ก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้ว่าถ้าเกิดเวลาไปเที่ยวลักษณะเชิงธรรมชาติอย่างเงี้ยก็ทำให้แน่ใจว่าเราจะทิ้งไว้แค่รอยเท้าเอากลับมาแค่รูปถ่ายเนาะซึ่งตอนนั้นก็บ้าบอมากคือแบบอุตส่าห์เตรียมกล้องไปถ่ายแล้วแบบคือเรียกว่าตอนยืนบนเรือเห็นปลาวาฬเนี่ยแบบโผล่ขึ้นมาเงี้ยแบบมีลมหายใจอากาศขึ้นมาเงี้ยเราก็กดถ่ายวิดีโอให้อยู่ใกล้มากใช่ปะแต่กลายเป็นว่าสุว่าที่น้องปาวานขึ้นน้องวานขึ้นมาเนี่ยเราอะคิดว่าเราถ่ายวิดีโอไว้จริงเราไม่ได้ถ่ายนะไม่ได้กดถ่ายเอาเงี้ยคืองี่เง่ามากทุกคนก็เลยด่าว่าพี่อยู่ตรงแบบ
ตรงติดประวานเลยทำไมถ่ายรูปไม่ได้วะอะไรอย่างเงี้ยก็มีความงี่เง่าแต่ว่าเรียกว่าก็ประทับใจในการเดินทางทั้งหมดเนาะซึ่งฝ้ายมองว่าการเดินทางสุดท้ายนี้เนี่ยทั้งเป็นการแสดงความเสียใจกับข่าวการเสียชีวิตของนักเดินทางเนาะนักปีนเขาไทย2 คนด้วยนะคะก็คือว่าภูเขามันไม่หนีไปไหนเอาเงี้ยคือถ้าวันนั้นที่เราขึ้นเรารู้สึกว่าอาการมันไม่ดีอย่างเงี้ยก็ลงมาเหอะคือเรากลับมารักษาตัวเองใหม่เรากลับมาให้ความสำคัญกับร่างกายเราก่อนแล้วถ้าวันหน้าอยากไปมันก็ยังไปได้อีกแล้วก็ซ้อมเตรียมร่างกายไปคือฝ้ายก็เข้าใจบางคนที่เขาจะต้องไปให้ถึงเนาะแต่สำหรับเราเนี่ยเราเน้นว่าความสำคัญของเราสำคัญที่สุดคือเรื่องของชีวิตของเราร่างกายของเราเนาะส่วนเรื่องไปถึงหรือไม่ถึงจุดหมายเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นเพราะว่าประเด็นของเราจริงๆเราอยากเก็บเกี่ยวที่เราเจอระหว่างทางมากกว่าเราได้เจอใครระหว่างทางไปปีนเอเวอเรสต์ไปแคมป์ที่ไปเจอเพื่อนสมัยเด็กโดยบังเอิญด้วยนะคะก็รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันคือเรื่องที่ให้ความสำคัญมากกว่าที่จะทุรนทุรายพยายามที่จะดันขีดจำกัดตัวเองไปจนอาจจะทำให้เสียชีวิตได้ซึ่งเคสของคุณพี่ผู้หญิง2 ท่านที่เสียชีวิตเนี่ยไม่ใช่เรื่องนั้นแน่นอนคือตอนนี้ไฟก็อยากรอฟังเรื่องของการสืบสวนเนาะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ทั้ง2 ท่านที่ไปเทรคที่เนปาลเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยเป็นเพราะอะไรเพราะเชื่อว่ามันไม่ได้เกิดจากตัวทั้ง2 ท่านเองที่เรียกว่าไงนะไม่ยอมแพ้จะไปถึงเป้าให้ได้มันไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นเรื่องอื่นดังนั้นเนี่ยของเคสอันนี้ไฟก็มองว่าการที่เราเลือกคณะทัวร์เลือกไกด์ทัวร์เนี่ยเราต้องเช็คดีๆนิดนึงเพราะว่าตรงนั้นเป็นเรื่องหน้างานจริงๆนะถ้าคุณเลือกไกด์ไม่ดีไม่มียารักษาไม่มีคอยดูแลเราเงี้ยมันถึงชีวิตจริงๆเพราะว่าอากาศของแถบเอเวอเรสต์เบสแคมป์หรือที่สูงเกินกว่า 3,000 เมตรเนี่ยคือมันหนาวที่คนไทยคงไม่คุ้นน่ะนี่ขนาดไฟอยู่เยอรมันเนี่ยก็รู้สึกก็คุ้นมากขึ้นเนาะถ้าเกิดตอนนี้ให้ไปอาจจะแบบไม่ทุรนทุรายมากขนาดนั้นแต่ว่าคนไทยที่เราอยู่อุณหภูมิ35 องศามาเกือบทั้งปีอย่างเงี้ยพอไปเจอระดับ0 องศาอย่างเงี้ย24 ชั่วโมงเงี้ย7 วันเนี่ยมันทรมานก็เคสนี้ก็ขอแสดงความเสียใจแล้วก็อยากให้การสืบสวนเนี่ยมันโปร่งใสและเห็นภาพว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรจะได้เป็นการแก้ไขและป้องกันให้เกิดขึ้นในอนาคต EP วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามค่ะถ้ามีอะไรถามคำถามเดี๋ยวจะทำมาใหม่ขอบคุณค่ะ